ดับเลยครับโอ้พลังรักนี่พี่ใหญ่มาแล้วครับรถรอมาแล้วรถรอมาเอามาแล้วมาแล้วโอ้สายควันมาแล้วครับใหญ่กว่าพักพวกเลยที่เด็ดในงานเลยครับ10 ล้อมาแล้วครับสองเขาเอาแค่นี้ก็พอครับพ่นยุงของแท้ครับไม่ใช่รถขายไส้กรอกนะโอ้โหจะเผาบ่อหรือไงเนี่ยเอาลุยครับยังไงครับสงสัยจะลื่นน้ำลายแล้วหวานเย็นครับโอ้โหไม่แพ้ครับไม่แพ้กันเขียวเลยโอ้เรียบร้อยเสียแม็กเกมได้ไงเสียแม็กโอ้โห
ทะลักอ่ะโอ้โหของแท้เลย ไม่จมคันเร่งนี่รถไม่ไปครับมาดูพี่ชูกันหน่อยหายหน้าหายตานานครับโอ้ใส่น้อยแท้ฟันขาวโบ๊ะเลยโอ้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 พ่นยุงของแท้ครับไม่ใช่รถขายไส้กรอกนะโอ้โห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 จะเผาบ่อหรือไงเนี่ยแหม